หญิงที่โสดหรือไม่มีคู่เนี่ยเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งเต้านมได้มากกว่าคนที่มีลูกในสมัยก่อนศตวรรษที่18โรคมะเร็งเต้านมเราเรียกว่าโรคแม่ชีช่วงที่เราตั้งครรภ์น่ะเราจะไม่มีประจำเดือนให้นมบุตรต่ออีกสักปีนึงเราไม่โดนเอสโตรเจนทำร้ายเต้านมสมัยก่อนมีลูก10คนมันก็เป็นการลดปัจจัยเสี่ยงไปในตัวการที่คุณกินพวกนมโถเหลืองเพิ่มความเสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านมแต่ก็มีอีกฝั่งบอกว่าช่วยนะลดการเป็นมะเร็งเต้านมตกลงว่ามันใช่หรือไม่ใช่กันแน่กินโปรตีนยี่ห้อนี้ได้ไหมกินน้ำมะพร้าวได้ไหมที่สุดคือผู้หญิงหลายคนคำแล้วเจอก้อนแล้วเจ็บเนี่ยคิดว่าเป็นมะเร็งเต้านม 99% ของอาการเจ็บเต้านมไม่เกี่ยวกับเรื่องมะเร็งเกินกว่าครึ่งไม่มีอาการมาเช็คอัพแล้วเจอค่ะคนไข้ที่แบบว่าเป็นนักบินเป็นแอร์โฮสเตสเนี่ยค่ะเราก็เจอได้อยู่แล้วว่าภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดีเปรียบเทียบผู้หญิงที่ทำงานช่วงกลางคืนพบมะเร็งเต้านมมากกว่าคนที่นอนปกติต้องทำงานเป็นกะจริงๆเงี้ยควรจะปฏิบัติตัวยังไงบ้างอาจจะใช้ตัวช่วยนะอาจจะต้องแบบให้ทานสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ Doctor's Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจะมาคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆทางช่อง 06 This episode has English subtitle Please click on the subtitle button อยู่กับหมอเอมมี่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ป้องกันถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะใครจะไปคิดว่าเวลาที่ผู้หญิงตั้งครรภ์ให้นมบุตรซึ่งกำลังเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากที่สุดบางคนกลับพบเจอว่าเป็นมะเร็งเต้านมถ้าตรวจพบเจอจริงจะต้องทำการรักษายังไงจะต้องยุติการตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรไหมจะต้องผ่าตัดเต้านมหรือเปล่าในปี 2022 เราพบเจอว่าผู้หญิงมากกว่า 2.3 ล้านคนตรวจพบเจอเป็นมะเร็งเต้านมทำไมโรคนี้ถึงเป็นในผู้หญิงได้มากขนาดนี้เป็นเพราะพันธุกรรมเป็นเพราะฮอร์โมนที่มีการเปลี่ยนแปลงหรือเป็นเพราะการกินอาหารที่ไม่ดีหรือมันมีอะไรมากกว่านั้นในเดือนนี้เราได้มีการรณรงค์เกี่ยวกับมะเร็งเต้านมหมอจึงได้เรียนเชิญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านมะเร็งเต้านมมาให้คำตอบกันในวันนี้ค่ะขอเรียนเชิญอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีครับผมนายแพทย์ธีรภพ ไวประดับครับปัจจุบันเป็นศัลยแพทย์เต้านมประจำโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ครับอาจารย์คะไม่อยากถามอาจารย์นิดนึงอะค่ะเผอิญว่าปกติแล้วเวลาอาจารย์เจอเคสที่เป็นมะเร็งเต้านมอะค่ะส่วนมากก็จะเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้ชายก็เป็นมะเร็งเต้านมได้เหมือนกันจากสถิติเนี่ยพบว่า1 ใน 1,000 คนของเคสมะเร็งเต้านมก็เป็นผู้ชายก็เลยอยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายนิดนึงว่าเพศเนี่ยค่ะมันมีปัจจัยอะไรที่มันแตกต่างกันส่งให้เป็นมะเร็งเต้านมได้ไหมอะคะก็ถ้าเอาจากสถิตินะครับปัจจุบันนี้มะเร็งเต้านมยังพบในผู้หญิงมากที่สุดแต่ว่าใน 100% ของคนที่เป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยเราพบว่า 1% เป็นผู้ชายซึ่งส่วนมากแล้วเนี่ยผู้ชายที่เป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยมักจะมีปัจจัยเสี่ยงอยู่ไม่กี่ตัวครับที่เราเจอบ่อยๆคือเรื่องของอายุนะครับโดยอายุเนี่ยผู้ชายมักจะเป็นในอายุเยอะๆส่วนมากคือ65ปีถึง70ปีขึ้นไปนะครับอันที่2คือเรื่องทำไมผู้ชายถึงเป็นน้อยกว่าเยอะเพราะว่า1เรื่องเพศเป็นส่วนสำคัญเพราะว่าเพศหญิงเนี่ยมีฮอร์โมนเอสโตรเจนที่สูงกว่าหรือฮอร์โมนเพศที่สูงกว่าเพราะว่าปัจจัยสำคัญที่สุดอันนึงของการเป็นความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งเต้านมคือเรื่องฮอร์โมนนั่นคือฮอร์โมนเพศที่สูงเนี่ยทำให้ผู้หญิงเนี่ยเป็นมากกว่านี่ผู้ชายเนี่ยเอ็กซ์โพสกับเอสโตรเจนที่ต่ำกว่ามากๆทำให้เปอร์เซ็นต์ของการเกิดมะเร็งเต้านมในผู้ชายมันน้อยนะครับแล้วส่วนการรักษาเนี่ยไม่แตกต่างกันการวัดระยะโรคการรักษาเรื่องผ่าตัดเคมีฉายแสงยาต้านฮอร์โมนพวกนี้ก็จะเหมือนกันทุกอย่างครับเพียงแต่ว่าเราเจอน้อยกว่าแล้วมักเจอในคนอายุเยอะก็นอกจากเรื่องปัจจัยฮอร์โมนก็มีปัจจัยโรคอื่นที่ทำให้ฮอร์โมนเอสโตรเจนมันสูงส่วนใหญ่ที่เราเจอพวกโรคตับพวกอาจจะดื่มแอลกอฮอล์มาเป็นเวลานานแล้วเกิดเซอโรซิสเกิดตับแข็งเพราะว่าตับแข็งนี่ทำให้เกิดอิมบาลานซ์ของฮอร์โมนเพศหญิงเพศชายทำให้ไอตัวเทสโทสเตอโรนมันต่ำแล้วเอสโตรเจนมันสูงก็ทำให้เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งเต้านมนะครับอาจารย์คะมียีนตัวหนึ่งถ้าเรามีเนี่ยอาจเป็นมะเร็งเต้านมได้เลยยีนตัวนั้นก็คือ BRCA1 หลายปีก่อนค่ะเราได้ข่าวว่าแองเจลิน่าโจลี่เนี่ยตัดเต้านมทั้งสองข้างเลยเพราะเขาพบว่าเขามี BRCA1 mutation เลยอยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายนิดนึงว่าทำไมถ้าพบเจอว่ามี mutation ตัวเนี้ยต้องตัดเต้านมทั้งสองข้างอะคะก็ไอตัว BRCA ยีนเนี่ยครับบางทีถ้าเกิดบางคนเขาเรียกว่าBRCAยีนย่อมาจาก breast cancer ยีนซึ่งจะมี2ตัวหลักๆคือ BRCA1 กับ BRCA2 แต่ว่าก่อนที่จะไปพูดถึงยีนเนี่ยอยากเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วการเกิดมะเร็งเต้านมเนี่ยประมาณสัก 90% นะครับ 90-95% เนี่ยเกิดก็เรียก sporadic คือเราเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เนี่ยเซลล์เต้านมเราก็ปกติแต่ว่าพอผ่านไป30ปี40ปีด้วยปัจจัยอะไรต่างๆความเสี่ยงต่างทำให้เซลล์ปกติของไอตัวท่อน้ำนมหรือไอโลบูเนี่ยมันเปลี่ยนไปเป็นเซลล์มะเร็งซึ่งพวกนี้กลุ่มสปอราดิกคือกลุ่มที่ยีนปกติแต่ว่าจะมี 5% ถึง 10% ที่เราพบว่าเป็นกลุ่มที่มีความผิดปกติตั้งแต่กำเนิดเลยคือมีเจอร์มไลน์มิวเทชันมียีนผิดปกติแต่กำเนิดซึ่ง
หนึ่งในตัวที่มีการศึกษาเยอะมากที่สุดก็คือเรื่องของบัคค่ายีน1และ2นะครับซึ่งเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีมิวเทชันของตัวบัคค่ายีนเนี่ยlifetime risk คือโอกาสที่เกิดมะเร็งเต้านมในตลอดชีวิตเนี่ยสูงถึง 80% โอ้เยอะมากอย่างแองเจล่าโจลี่เนี่ยคุณแม่เขาเป็นแล้วเขาก็ไปตรวจว่าเพราะมันถ่ายทอดได้ทั้งพ่อทั้งแม่นะครับเป็นทั้งที่เขาตรวจปุ๊บเขาเป็นเขาก็เลยจริงๆการรักษากรณีที่มี BRCA mutation เนี่ยมีตั้งแต่เรื่อง surveillance ก็ได้อาจจะ surveillance ด้วย MRI ไปเรื่อยๆหรือว่าอาจจะเลือกการผ่าตัดก็ได้แต่ว่าแองเจล่าโจลี่เขาเลือกที่การผ่าตัดแต่การผ่าตัดคือการเอาเนื้อเยื่อเต้านมออกทั้งหมดแต่ว่าการที่เก็บหัวนมไว้ก็ยังมีท่อนมอยู่นั่นคือว่าการผ่าตัดแบบนั้นก็อาจจะไม่ได้ลดความเสี่ยงถึง 100% อาจจะประมาณ 98-99% นะครับอาจารย์คะแล้วอย่างนี้ถ้าคนทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราเนี่ยไม่ได้มีประวัติครอบครัวเลยว่าพ่อแม่เป็นเราจะรู้ได้ไงคะว่าเรามียีนตัวนี้หรือเปล่าคือเรามียีนตัวนี้อยู่แล้วแต่เราจะแค่คำถามว่าเอ๊ะมันจะมิวเทชันมันจะมีความผิดปกติหรือเปล่าเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยยีนที่ก่อเกิดเซลล์มะเร็งเต้านมเนี่ยมันมีหลายยีนนะแต่ว่าโอเคว่า BRCA1 บัคค่ายีนเนี่ยค่อนข้างจะสตรองในการที่ว่าถ้ามันมิวเทชันโอกาสเกิดค่อนข้างสูงแต่มียีนอื่นๆอีกซึ่งอาจจะแบ่งเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงคือกลุ่มบัคค่ากลุ่มที่มีความเสี่ยงปานกลางความเสี่ยงต่ำนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าเมื่อไหร่เราจะต้องไปสงสัยว่าเราจะมียีนผิดปกติหรือเปล่าส่วนมากแล้วเนี่ยก็จะดูจากประวัติเป็นหลักนะครับเหมือนเราทำเพดิกรีอะว่าสมมติว่าคนในเอาประวัติครอบครัวก่อนถ้าคนในครอบครัวเนี่ยมีคนเป็นมะเร็งเต้านมในเลเวลเดียวกันเช่นพี่น้องเราพี่สาวน้องสาวเราแท้ๆคุณแม่เราหรือเลเวลเดียวกับคุณแม่เราเป็นกันมากกว่า 2-3 คนเนี่ยคือมีค่อนข้างชัดเจนทั้งในแง่ของมะเร็งเต้านมและมะเร็งรังไข่อันนี้โอเคควรจะไปตรวจหรือว่าคนในครอบครัวเราเช่นสมมุติว่าพี่สาวเราตรวจพบมะเร็งเต้านมตั้งแต่อายุน้อยคือน้อยกว่า40ปีหรือ35ปีเนี่ยไอ้พวกยีนผิดปกติเนี่ยมันจะเจอในมะเร็งเต้านมอายุน้อยแล้วก็ควรให้พี่ตรวจก่อนคือให้คนป่วยตรวจก่อนถ้าคนป่วยตรวจว่าผิดปกติเราก็ควรไปตรวจคอนเฟิร์มซึ่งถ้าเกิดพี่ผิดปกติโอกาสที่เราผิดปกติมันสูงอยู่แล้วแต่ถ้าคนป่วยปกติเราอาจจะไม่ต้องตรวจก็ได้หรือว่าถ้าเกิดว่า presentation คือตอนเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยมันเป็น advance มากเช่นมาถึงก็เป็น bilateral เป็น2ข้างเลยอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นเรียกว่า high stage advanced stage เช่นมาถึงก็โอ้โหกระจายไปต่อมน้ำเหลืองไปที่อวัยวะอื่นแล้วอย่างเงี้ยคือค่อนข้างเป็น advanced stage เนี้ยคือก็ควรจะตรวจยีนดังนั้นคือว่าโดยปกติที่บอกว่าเพียง 5% ถึง 10% ของคนที่เป็นมะเร็งเต้านมมันจะมียีนผิดปกติมันไม่ใช่รูทีนเวลาคนไข้มาสกรีนนิ่งแล้วกันมาเช็คอัพมะเร็งเต้านมเนี่ยเราไม่ได้แบบตรวจยีนทุกคนเราก็ต้องดูว่าคนไหนมีความเสี่ยงนะครับก็แปลว่าถ้ามีความเสี่ยงหมายถึงว่า1คุณอาจจะมีพ่อแม่พี่น้องที่ประมาณว่าใกล้ๆกันเนี่ยเป็นคนจะเริ่มสงสัยละแต่ถ้ามีคนเป็นให้คนเป็นตรวจก่อนถูกไหมคะแล้วเราถ้าคนเป็นตรวจแล้วเป็นแล้วเราค่อยตรวจอีกทีนึงอย่างคนไข้ที่ผม follow up อยู่ตอนนี้ก็มีคุณพ่อมี BRCA1 mutation แล้วลูกสาวก็มี BRCA1 mutation 2คนนี้มาหาผมทุก6เดือนเพื่อมาสกรีนนิ่งคุณพ่อใช้อัลตราซาวด์ลูกสาวใช้ MRI เต้านมสลับกับอัลตราซาวด์และแมมโมแกรมทุกวันนี้ก็ยังสองคนนี้ยังมา follow up อยู่ซึ่ง2คนนี้คนไข้2คนนี้เลือกที่จะไม่ทำการรักษาด้วยการผ่าตัดเลือกที่จะ follow up surveillance ไปก่อนนะครับคำว่า follow up surveillance ก็หมายถึงว่าติดตามเพื่อดูว่ามีความเสี่ยงอะไรที่จะเป็นหรือเปล่าจะเป็นถี่กว่าคนปกติแล้วก็เครื่องมือที่ใช้อาจจะมากกว่าเช่นคนทั่วไปเราอัลตราซาวด์แมมโมแกรมก็พอแล้วพวกนี้อาจจะต้องใช้ MRI ด้วยคราวนี้มีผู้หญิงหลายคนชอบถามว่าเวลาเราตรวจมะเร็งเต้านมด้วยตัวเองค่ะคำก้อนเนี่ยถ้าคำแล้วเจอก้อนแล้วเจ็บเนี่ยคิดว่าเป็นมะเร็งเต้านมแต่จริงๆแล้วเราพบว่า90%ของผู้หญิงที่เป็นมะเร็งเต้านมระยะเริ่มต้นคำเจอก้อนแต่ไม่เจ็บบางคนคำไม่เจอก้อนเลยด้วยซ้ำแต่เป็นมะเร็งเต้านมอาจารย์เจอเคสแบบนี้บ่อยไหมคะโดยเริ่มต้นก่อนเอาคำแนะนำที่เราให้ตรวจเต้านมด้วยตัวเองเนี่ยเราแนะนำให้เริ่มที่25 ปีแต่ว่าถ้าถามทางโดยหมอแล้วนะการตรวจเต้านมด้วยตัวเองเนี่ยค่อนข้างจะแม่นยำต่ำสุดเพราะบางทีคนไข้คำมันอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราแนะนำว่าหลังหรือก่อนมีประจำเดือนสัก 7-10 วันก็ตรวจทีนึงแต่ว่าเราควรต้องรู้ว่าเต้านมเป็นยังไงก่อนแล้วมีอะไรที่ผิดปกติเราก็มานะครับอันนี้อันแรกอันที่2คือถ้าเกิดเช็คอัพมะเร็งเต้านมจริงๆประโยชน์ของการเช็คอัพมะเร็งเต้านมจริงคือว่าสกรีนนิ่งเนี่ยเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยมีมะเร็งเต้านมอันดับ1เราแนะนำถ้าคนไทยเอเชียเอาคนไทยก่อนนะใกล้ไลน์ของอเมริกากับออสเตรเลียที่อื่นไม่เหมือนกันเอาที่ประเทศไทยเนี่ยสมาคมโรคเต้านมแนะนำให้เริ่มตรวจที่อายุ40 ปีด้วยการทำอัลตราซาวด์และแมมโมแกรมซึ่งปัจจุบันนี้ที่บอกว่าคำก้อนเจ็บไม่เจ็บเนี่ยเราพบว่าเกินกว่าครึ่งมากๆเนี่ย
มาแบบ asymptomatic ก็คือไม่มีอาการ ไม่มี คือว่า อาการเลย มาเช็คอัพแล้วเจอ ค่ะ แต่เรื่องเจ็บเนี่ยจากแพ็กที่ของผมนะฮะก็คือบางจะบอกใครว่า 99% เลยไม่เอา90 99% ของอาการเจ็บเต้านมอ่ะไม่เกี่ยวกับเรื่องมะเร็งแต่คนไข้จะกลัวมากกว่าเพราะว่ามะเร็งเต้านมไม่เจ็บครับมะเร็งเต้านมจะเจ็บคือเราพบในเมื่อก่อน20ปีที่แล้วหรือ10กว่าปีที่แล้วที่แบบว่ามีก้อนแตกออกมาเป็นแผลกินเส้นประสาทกินกล้ามเนื้อกินผิวกระดูกพวกนี้อาจจะมีอาการเจ็บแต่ว่าปัจจุบันนี้พอเราเจอเออร์ลี่เร็วมากๆไม่เจ็บนั่นคือว่าจะก้อนหรือไม่ก้อนหรือเจ็บไม่เจ็บเนี่ยอาจจะไม่ใช่เกี่ยวข้องว่าเป็นมะเร็งหรือไม่เป็นมะเร็งเพราะว่าอย่างเช่นเป็นถุงน้ำธรรมดาบางทีคำก็เจอเป็นก้อนได้แล้วถุงน้ำบางทีเกิดการเสพก็เจ็บได้ซึ่งเจ็บอย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่ก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องมะเร็งเลยนะครับแล้วคราวนี้เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่าถ้าอายุ40ขึ้นไปควรตรวจระหว่างอัลตราซาวด์กับแมมโมแกรมเนี่ยค่ะอาจารย์สำหรับมะเร็งเต้านมเนี่ยมันต่างกันยังไงอะคะอาจารย์แล้วควรเริ่มจากอะไรก่อนคำแนะนำคือทำคู่กันทำคู่กันไปเลยประโยชน์มันไม่เหมือนกันอัลตราซาวด์เราใช้ดูก้อนที่เป็น solid ก้อนที่เป็นเนื้อก้อนเนื้อมันก็จะดูรูปร่างขนาดผิวได้หมดเลยวัดอะไรได้ละเอียดแล้วก็ดูถุงน้ำได้คืออัลตราซาวด์มีประโยชน์ในการแยกก้อนกับถุงน้ำได้ชัดเจนส่วนแมมโมแกรมเนี่ยเราเอามาดูเรื่องจุดหินปูนเล็กๆเพราะว่าทำไมเพราะว่าเวลามะเร็งมัน presentation เนี่ยระยะเริ่มแรกเรียกว่าระยะ0แล้วกันพวกนี้มันจะมาพรีเซนต์ด้วยเรื่องจุดหินปูนซึ่งอัลตราซาวด์มองไม่เห็นเห็นในแมมโมแกรมแล้วคนเอเชียเนี่ยเป็นคนที่เดนเบรสเนื้อนมแน่นมากมันก็คือว่าต้องทำคู่กันเพื่อให้ประสิทธิภาพของการตรวจมันแม่นยำมากขึ้นใช่แนะนำทำคู่กันนะครับอาจารย์คะแล้วปัจจุบันนี้เราพบเจอว่าเราเนี่ยใช้ AI ทางการแพทย์ค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะอาจารย์คราวนี้ทางด้านมะเร็งเต้านมเองกับการตรวจเนี่ยเรามีใช้ AI เข้ามาช่วยยังไงบ้างไหมอะคะปัจจุบันนี้ถ้าในโรงพยาบาลที่เขาเอามาใช้เนี่ยในโดยเฉพาะในเรื่องของแผนกเอ็กซเรย์ก็ในของพาร์ทของอัลตราซาวด์แมมโมแกรมเนี่ยก็มีการใช้แต่ AI เข้ามาช่วยแพทย์ในแง่ของการสกรีนนิ่งคือ AI มันจะอ่านก่อนอ่านเสร็จแล้วมันก็จะแปลผลออกมาแล้วให้หมอเนี่ยดูอีกทีนึงเพราะว่าจริงๆการออกรีพอร์ตเนี่ยแม้ว่าจะใช้ AI ช่วยแต่การออกรีพอร์ตเนี่ยออกโดยแพทย์โดยมนุษย์อยู่เพราะว่าเรายังคอนเซิร์นในเรื่องของแง่กฎหมายว่าถ้าเกิดอ่านผิดอ่านถูกเพราะ AI เราไม่ได้บอกว่าเราต้องเชื่อได้ 100% แต่ว่าการเอา AI มาช่วยเนี่ยมันทำให้ practice ง่ายขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างที่ทราบพอดีว่าการทำอัลตราซาวด์แมมโมแกรมเนี่ยเป็นเขาเรียก operator dependent ขึ้นอยู่กับคนที่ทำเช่นสมมติทำหมอคนละหมอในโรงพยาบาลเดียวกันน่ะผลอ่านอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้และยิ่งต่างหมอต่างโรงพยาบาลต่างเครื่องอัลตราซาวด์คนละรุ่นแปลผลอาจจะไม่เหมือนกันที่โรงพยาบาลที่ผมอยู่เนี่ยก็คือมี AI มาช่วยอ่านแต่ว่ายังไม่ได้ออกรีพอร์ตโดย AI ก็คือ AI เนี่ยมันเหมือนกับเป็นผู้ช่วยหมออีกทีนึงโดยที่หมอเป็นคนคอนเฟิร์มว่าใช่หรือไม่ใช่ถูกไหมคะใช่ครับในสมัยก่อนศตวรรษที่ 18-19 โรคมะเร็งเต้านมเราเรียกว่า non disease หรือโรคแม่ชีเพราะว่าผู้หญิงที่โสดหรือไม่มีคู่เนี่ยค่ะมีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งเต้านมได้มากกว่าคนที่มีลูกเลยอยากจะถามอาจารย์ว่าอันนี้ค่ะมันมีความเสี่ยงกับการเป็นมะเร็งเต้านมมากน้อยแค่ไหนเพราะปัจจุบันเนี้ยผู้หญิงเลือกที่จะมีลูกช้าลงกว่าอายุ35ปีหรือบางคนเนี่ยเลือกที่จะไม่มีลูกเลยนี่ถ้าเปรียบเทียบผู้หญิงกันอย่างที่บอกว่าปัจจัยมะเร็งเต้านมปัจจัยเสี่ยงมันเยอะเราพูดถึงปัจจัยของเรื่องมีบุตรไม่มีบุตรแล้วกันให้นมบุตรไม่ให้นมบุตรเนาะถ้าตรงเนี้ยมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนโดยตรงอีกเหมือนกันฮอร์โมนที่เราพูดถึงคือเอสโตรเจนผู้หญิงเราเนี่ยสร้างเอสโตรเจนจากรังไข่นะครับก็คือตั้งแต่เราเริ่มมีประจำเดือนจนเราหมดประจำเดือนเนี่ยผู้หญิงเราเอ็กซ์โพสกับเอสโตรเจนตลอดอาจจะ30ปี40ปีช่วงเนี้ยนั่นคือช่วงที่เราให้ตั้งครรภ์น่ะเราจะไม่มีประจำเดือน9 เดือนละแล้วถ้าเกิดเราให้นมบุตรต่ออีกสักปีนึงตีสักพีเรียดประมาณ2ปีเราเรียกว่าเอสโตรเจนวาเคชั่นก็คือว่าร่างกายเราเนี่ยไม่เอ็กซ์โพสต่อเอสโตรเจนอยู่2ปีก็คือเอสโตรเจนบาย2ปีเลย2ปีเนี่ยเราไม่โดนเอสโตรเจนทำร้ายเต้านมเรานะครับก็คือว่าตัวนี้เป็นช่วงที่เราพักเบรกจากเอสโตรเจนก็คือคนที่มีลูกยิ่งลูกเยอะสมมติว่าคุณมีลูกสมัยก่อนมีลูก10 คน5 คนเนี่ยคุณอาจจะ10 ปีที่แบบว่าให้ไม่โดนเอสโตรเจนมันก็เป็นการลดปัจจัยเสี่ยงไปในตัวแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าปัจจัยเสี่ยงลดปัจจัยเสี่ยงการมีลูกเยอะเราจะไม่เป็นมะเร็งเต้านมนะอย่างที่เล่าว่ามีปัจจัยเสี่ยงอื่นอีกเช่นมีลูกเยอะก็จริงแต่ว่าจะมีปัจจัยเสี่ยงอื่นก็อาจจะเป็นมะเร็งเต้านมก็ได้นั่นคือว่าถ้าในกลุ่มแม่ชีหรือกลุ่มที่ไม่มีบุตรหรือมีบุตรช้าแล้วไม่ให้นมบุตรพวกนี้ถ้าเทียบกับคนที่มีลูกให้นมบุตรเองพวกนี้มันความเสี่ยงจะสูงกว่าก็แปลว่า2ปัจจัยเนี้ยค่อนข้างชัดเจนถูกไหมคะชัดเจนเพราะว่าฮอร์โมนเนี่ยเป็น significant risk factor เลยค่ะ
อาจารย์คะคราวนี้มันก็มีผู้หญิงหลายคนที่เป็นวัยทองแบบว่าหมดประจำเดือนแล้วเงี้ยค่ะแต่ว่าอยากที่จะใช้ฮอร์โมนทดแทนหรือที่เราเรียกว่า HRT คราวนี้เขาก็กลัวว่าถ้าฉันใช้เนี่ยจะมีเพิ่มความเสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านมไหมอาจารย์มีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงบ้างอะคะก็มาเรื่องฮอร์โมนอีก ไอ้ประเด็นเรื่อง HRT การใช้ฮอร์โมน replacement therapy หรือการกินยาผู้ลดอาการวัยทองอ่ะหมอเต้านมอย่างผมเนี่ยมักจะทะเลาะกับหมอไกเน่ประจำ เพราะว่ามันอาจจะไม่ตรงกันนิดนึงคือถ้าถามเอาไปตรงมาตามสตั๊ดดี้ตามการศึกษาคือโอเคฮอร์โมนเพิ่มความเสี่ยงแน่เพราะว่าหลังจากหมดประจำเดือนแล้วเนี่ยรังไข่เราไม่ฟังก์ชันถูกไหมแต่ร่างกายเราสร้างฮอร์โมนจากเซลล์ไขมันได้เป็นหลักนะครับแต่ว่าบางคนก็ยังมีอาการก็ต้องกินนี้ถ้าเอาตามการศึกษาจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าทั้งฟอร์มเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงทั้งหมดและยิ่งเป็นฟอร์มที่คู่กันคอมบิเนชันกันยิ่งเพิ่มความเสี่ยงขึ้นไปอีกเมื่อเทียบกับคนไม่ใช้และความเสี่ยงก็เพิ่มขึ้นตามระยะเวลาอีกเช่นใช้ทุกวัน5ปี10ปีก็เพิ่มความเสี่ยงแถมถ้าหยุดสมมุติเราให้ไป5ปี10ปีแล้วหยุดสมมุติกินตอนอายุ45เริ่มมีอาการไปหยุดสัก60อย่างเงี้ย10กว่าปีเพราะว่า10กว่าปีนี้ความเสี่ยงเพิ่มขึ้นแน่นอนเมื่อเทียบกับคนที่เขาไม่กินแล้วก็ความเสี่ยงถ้าหยุดแล้วมันลดลงไหมเพราะว่าในบางการศึกษาบอกลดลงเท่ากับคนปกติแต่ในบางการศึกษาพวกเฮ้ยความเสี่ยงยังมีอยู่ไปอีกระยะหนึ่งนะครับทีนี้ฟอร์มไหนที่มีผลมากก็คือทุกฟอร์มเลยกินฉีดฝังแต่ว่าฟอร์มที่ไม่มีผลเลยคืออันที่เป็นเน็บทางช่องคลอดอันนั้นอ่ะไม่ค่อยมีผลเรื่องเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งเต้านมนั้นถ้าตอบแบบตรงไปตรงมาก็คือว่าโอเคเพิ่มความเสี่ยงแน่แต่ว่าไอ้ความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นมันก็ไม่ได้บอกว่าจะเป็นมะเร็งเต้านมนะแต่ว่ามันมากกว่าคนที่เขาไม่ใช้นั่นคือเวลาเราตอบคนไข้ก็จะบอกโอเคถ้าซิมตอมมันแบบมันต้องใช้ไปเลยครับคุณก็มา surveillance follow up ตามปกติเท่านั้นเองก็หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าเราเนี่ยเป็นวัยทองแล้วอาการมันเยอะมากจะเป็นต้องใช้ก็ใช้ไปเถอะแต่ถ้าไม่มีทางเลือกอื่นถ้าไม่มีทางเลือกอื่นแต่ว่าพอถึงเวลามาตรวจก็ต้องตรวจตามปกติแค่นั้นเองสรุปคือว่า HRT ไม่ใช่ข้อห้ามค่ะใช้ได้เลยครับคราวนี้ค่ะอาจารย์ปกติเราพูดถึงมะเร็งเต้านมเนี่ยเราก็จะบอกว่ามันมีความเสี่ยงจากพันธุกรรมบ้างพฤติกรรมบ้างเช่นถ้าเรากินไม่ดีนอนน้อยเครียดสะสมไม่ออกกำลังกายเลยเนี่ยค่ะก็จะมีเพิ่มความเสี่ยงการเป็นมะเร็งเต้านมเพราะว่ามันจะทำให้จุลินทรีย์เราในลำไส้เนี่ยไม่ค่อยดีอันนี้อาจารย์มีความคิดเห็นกับพวกนี้ยังไงบ้างอะคะคือถ้าถามแบบความเสี่ยงมะเร็งเต้านมที่เป็นในกลุ่มของไลฟ์สไตล์แล้วกันเพราะว่าปัจจัยความเสี่ยงส่วนหนึ่งเราเปลี่ยนแปลงไม่ได้เช่นเพศหรือว่าฮอร์โมนอะไรที่เราเปลี่ยนไม่ได้แต่ว่าการวิถีชีวิตคนเนี่ยสามารถจะเปลี่ยนแปลงหรือว่าทำให้เราลดความเสี่ยงหรือเพิ่มความเสี่ยงต่อมะเร็งเต้านมไหมนะครับอันนี้ถ้าพูดถึงเอา2เรื่องด้วยกันที่ผมอยากจะพูดคือเรื่องของ overweight หรือ obesity ในทุกการศึกษาก็จะมีพูดเรื่องของ overweight นี่พอ overweight เนี่ยมันเป็นปัจจัยเสี่ยงหนึ่งของการเกิดมะเร็งเต้านมมันก็จะสัมพันธ์กับเรื่องของการกิน activity ก็คือถ้าเกิดเราอยากลดความเสี่ยงเราต้องคุม BMI ให้น้อยกว่า25นะครับอันที่2ที่พูดถึงก็คือเรื่องของแอลกอฮอล์คอนซัมชันคือเรื่องการดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งซึ่งในมะเร็งเต้านมเนี่ยพูดมากกว่าสโมกกิ้งพูดมากกว่าเรื่องของบุหรี่แม้แต่บุหรี่อาจจะมีพูดนิดนึงแต่ว่าไม่มีเชื่อมโยงโดยตรงแต่แอลกอฮอล์เนี่ยค่อนข้างเขียนไว้ในหลายๆ study ว่าค่อนข้างมี relation มีความสัมพันธ์กับว่าเพิ่มความเสี่ยงกับมะเร็งเต้านมนะครับนั่นคือถ้าเรื่องของไลฟ์สไตล์เนี่ยผมคิดว่าเรื่องของน้ำหนักเกินเรื่องของแอลกอฮอล์ยังมีเรื่องที่เราคิดว่ามันไม่น่าจะใช่นะแต่ว่ามีการเขียนใน study เรื่องของ night work คือการทำงานกลางคืนคือทำงานเป็นกะใช่เขาบอกว่าเปรียบเทียบผู้หญิงที่ทำงานช่วงกลางคืนน่ะแล้วไปนอนกลางวันพวกนี้กับพบมีมะเร็งเต้านมมากกว่าคนที่นอนปกติอันนี้ก็สันนิษฐานเกี่ยวกับเรื่องsleep cycle อาจจะเปลี่ยนฮอร์โมนเปลี่ยนอย่างเงี้ยทำให้ตรงนี้อาจจะใช่จริงๆแล้วมันก็ที่ไม่เจอค่ะคนไข้ที่แบบว่าเป็นแอร์โฮสเตสเนี่ยค่ะหรือเป็นนักบินเนี่ยค่ะเราก็เจอได้อยู่แล้วว่าภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดีไม่สบายบ่อยเนี่ยก็จริงๆไม่ใช่มะเร็งเต้านมอย่างเดียวนะไม่ว่ามันเจอค่อนข้างหลายประเภทเลยว่าเป็นมะเร็งอื่นๆได้อีกมากมายแต่อยากให้อาจารย์ช่วยพูดนิดนึงว่าถ้าสมมติว่าเรากลัวที่เราจะเป็นมะเร็งได้ง่ายเนี่ยค่ะอาจารย์เราจะทำยังไงให้เราลดปัจจัยเสี่ยงพวกนี้ได้ค่ะอาจารย์สมมติเอาพูดเรื่อง overweight ก่อนนี่ถ้าส่วนตัวผมจะให้แนะนำว่าการคุมอาหารเนี่ยให้ความน้ำหนักสัก 90% ค่ะออกกำลังกายแค่ 10% พอเพราะถ้าเกิดว่าคุมอาหารดีคอนโทรลอาหารดีกินอาหารที่มีลด high energy ลงเช่น high fat high carb แล้วก็พวกของหวานพวกนี้ลดลงเนี่ยน้ำหนักตัวเราจะไม่ได้ส่วนใหญ่จะไม่เกิน BMI นะครับแล้วก็เพิ่ม activity ตามคำแนะนำของ WHO ก็คือ150นาที
ที่เป็นคาร์ดิโอต่อ1อาทิตย์อย่างเงี้ยต่อ1สัปดาห์ต่อ1สัปดาห์คือถ้าทำได้ก็ดีถ้าทำไม่ได้ก็อย่างน้อยก็มีนิดนึงเพราะว่าคำว่า physical activity ออกกำลังกายเนี่ยไม่ใช่การทำงานบ้านหรือการเดินทำงานนะมันต้อง heart rate ต้องถึงนิดนึงก็คือหัวใจคุณต้องเต้นเร็วขึ้นนิดนึงใช่ใช่ใช่อันนี้คือสองเรื่องที่แนะนำคือเรื่องของอาหารผมให้น้ำหนักอาหารมากกว่าออกกำลังกายด้วยซ้ำถ้าคุณคุมอาหารได้ดีน้ำหนักตัวคุณลงมาเองโดยที่คุณไม่ต้องออกกำลังกายคือแค่ normal activity ธรรมดา normal routine ก็น้ำหนักตัวไม่เกินนะครับอันที่3สำคัญมากกว่า2อันนี้ด้วยซ้ำมันคือเรื่องของการพักผ่อนเพราะว่าเป็นการพักผ่อนคือการรีสโตร์ก็คือการซ่อมแซมตัวเองใช่เพราะว่าถ้าคุณทำ2อย่างคุมอาหารดีออกกำลังกายดีแต่คุณนอนไม่ดีนะจบแน่นอนพังแน่นอน immunity เสียแน่นอนคือว่านั่นคือว่าทั้ง3อันนี้คุณต้องไปคู่กันก็คือนอนได้เพียงพอแต่ว่าบางคนเราบอกไม่ได้ปัจจุบันนี้เราพูดถึง personalize ในเรื่องของอาหารออกกำลังกายรวมถึงการนอนด้วยบางทีบางคนไปบอกให้นอน8ชั่วโมงแต่บางคนบอกเขานอน8ชั่วโมงเขาไม่อิ่มเขารู้สึกไม่สดชื่นเขาบอกเขานอน6โอเคเพราะผมว่ามันอาจจะต้องดูว่าแต่ละคนนะมันต้องยังไงแต่ว่าถ้านอนพอคุมอาหารดีแล้วก็เรื่องของactivity ให้ถึงเนี่ยผมว่ามันก็จะเป็นการลดปัจจัยเสี่ยงไม่ใช่แค่มะเร็งเต้านมก็มะเร็งอื่นๆด้วยนะครับค่ะล่าสุดว่าอาจารย์มีคนไข้ที่เหมือนอย่างที่เอมี่บอกเนี่ยอาจารย์ต้องทำงานเป็นกะจริงๆเงี้ยแล้วเราจะแนะนำการนอนเขายังไงดีเนี่ยอาจารย์บางทีบางคนอาจจะตัวช่วยนะอาจจะต้องแบบให้ทานเมลาโทนินหรือว่าเวลาถ้านอนแล้วคุณต้องทำสภาพแวดล้อมให้คุณหลับได้ดีป่ะแบบให้มันมืดสนิทอะไรอย่างงี้ถูกไหมคะใช่เอาโทรศัพท์ออกห่างเอาแสงออกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่บางทีมันก็ยากอ่ะคนที่แบบอย่างเช่นอย่างแพทย์ก็เหมือนกันแพทย์บางทีแพทย์ผู้หญิงเราก็ต้องทำงานกลางคืนเป็นกะแล้วอยู่เวรหนูโดนปลุกได้ตลอดเวลาไงจริงค่ะใช่ไหมมันก็หรือไปนอนกลุ่มแอร์โฮสเตสเขาไปนอนต่างที่ต่างถิ่นมันก็อาจจะนอนไม่หลับสนิทอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องยากแต่ว่าอย่างที่บอกว่าไอ้เรื่องการนอนกลางคืนพวกไนท์ไทม์ที่ทำงานแล้วเพิ่มปัจจัยเสี่ยงเนี่ยมันแค่ปัจจัยเสี่ยงที่ไม่ significant ค่ะมีแค่เขียนพูดถึงในสตั๊ดดี้เฉยๆใช่แต่ก็คือให้เราเตรียม environment หรือสิ่งแวดล้อมในการนอนที่ดีเท่านั้นแหละก็น่าจะช่วยได้ใช่อาจารย์คะแต่ที่อาจารย์พูดมาเมื่อกี้ค่ะว่าถ้าเราดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยสามารถเพิ่มความเสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านมได้แต่ก็มีบางคนบอกว่าเอ๊ะดื่มแค่ 1-2 แก้วต่อวันไม่เป็นไรหรอกจากสถิติเนี่ยเราพบว่าถ้าคุณดื่มแค่ 1-2 แก้วเนี่ยอาจจะเพิ่มความเสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านมได้ถึง 30-50% อาจารย์มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของแอลกอฮอล์บ้างยังไงบ้างอะคะแอลกอฮอล์จริงๆก็เป็นเครื่องดื่มที่อยู่คู่โลกเรามาหลายพันปีนะแล้วจริงๆตัวแอลกอฮอล์เนี่ยมันเป็นมีโปรแอนด์คอนคือมีทั้งข้อดีและข้อเสียแล้วก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเช่นชนิดของแอลกอฮอล์อ่ะมันมีคุณมีเนี่ยวิสกี้ไวน์มีเบียร์มีเหล้าโรงแอลกอฮอล์ไหนที่มันไม่ดีซึ่งมันยังไม่มีการศึกษาชัดเจนเรื่องว่าอันไหนดีไม่ดีนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเอาเรื่องไวน์เนี่ย WHO ก็ยังแนะนำว่าโดยเฉพาะหมอกลุ่มพวกหมอคาร์ดิโอหมอหัวใจบอกเฮ้ยดื่มวันละแก้วโอเคช่วยลด cardiac risk นะช่วยลดความเสี่ยงเรื่องหัวใจแต่ถ้าเอาเจาะลึกในเรื่องมะเร็งเต้านมเนี่ยก็มีการศึกษาหนึ่งที่เก็บคนค่อนข้างเยอะประมาณผู้หญิงประมาณ 1.3 ล้านคนโอ้เยอะมากนะครับประมาณ 5-6 ปีนะครับผู้หญิงพวกนี้ก็จะกลุ่มทั้งที่ดื่มแอลกอฮอล์และไม่ดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็พบว่ามีความสัมพันธ์ค่อนข้างชัดเจนว่าในกลุ่มที่ดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเพิ่มความเสี่ยงพบมะเร็งเต้านมมากกว่ากลุ่มที่ไม่ดื่มในกรณีที่เป็น extra drink เช่นเขาเองนะว่าโอเคดื่มวันละแก้วโอเคแต่ถ้าเป็นแก้วที่2ขึ้นไปอย่างเงี้ยอาจจะเพิ่มความเสี่ยงเพิ่มประมาณ 7.1% ที่กว่าคนที่ไม่ดื่มเพิ่มนะครับซึ่งอันเนี้ยทำให้ถ้าถามคำแนะนำของทั่วไปที่เราแนะนำเนี่ยเราก็บอกว่าส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้ห้ามแต่ว่าแล้วก็ไม่ถึงกับกำหนดว่าต้องดื่มกี่แก้วแต่ว่าถ้าเป็นไปได้คือว่าเพราะจริงๆคนจะดื่มเขาดื่มอยู่แล้ว คนไม่ดื่มก็ไม่ดื่มใช่ไหมแต่ว่าทำไมมันยากมากในเรื่องของคำแนะนำการปฏิบัติตัวแต่ทั่วไปในแพ็กทิสเพื่อนๆหลายๆคนหรือหมอหลายคนก็ไม่ถึงกับห้ามแอลกอฮอล์ชัดเจนนะครับเพราะนั่นคือว่าถ้าเรื่องแอลกอฮอล์เนี่ยก็ยังมองว่าถ้าเอาตามความสัมพันธ์เนี่ยแล้วไปดูเพิ่มเติมเนี่ยปรากฏว่าแอลกอฮอล์เนี่ยลดความเสี่ยงมะเร็งบางอย่างใช่เช่นมะเร็งไทรอยด์อย่างเงี้ยแบบเราก็บอกว่าแต่มันยังไงเราจะดื่มหรือไม่ดื่มดีอะไรเงี้ยมันคือว่าสุดท้ายแล้วก็คือว่าเอาให้มันพอดีถ้าสมมติโซเชียลดริงกิ้งผมว่าไม่ห้ามหรอกเช่นเราจะปีใหม่ทีหรือว่าไปงานวันเกิดไปปาร์ตี้สัก
ไม่ได้บ่อยค่ะแต่ว่าการที่ดื่มเกินปริมาณกำหนดแล้วเป็นประจำอย่างเงี้ยมันไม่แค่มะเร็งเต้านมมันไปที่ตับไงอันนั้นนะผมว่าดีไม่ดีอาจจะอันตรายกว่าตัวเต้านมด้วยซ้ำก็แปลว่าดื่มได้แต่อาจจะดื่มให้พอดีใช่ไหมคะอาจารย์แล้วก็ถึงว่าดื่มไปยังไงแล้วก็ควรจะเช็คอัพหรือว่าตรวจร่างกายประจำปีอยู่ดีถูกไหมคะใช่ใช่คราวนี้ค่ะอาจารย์มันก็จะมีอีกหัวข้อหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจว่าเอ๊ะมันใช่หรือไม่ใช่เพราะมันมีบางคนบอกว่าเนี่ยการที่คุณกินพวกนมถั่วเหลืองเต้าหู้เนี่ยอาจเพิ่มความเสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านมแต่ก็มีอีกฝั่งบอกว่าเอ๊ะถ้าคุณกินถั่วเหลืองเนี่ยช่วยนะลดการเป็นมะเร็งเต้านมอันนี้ตกลงว่ามันใช่หรือไม่ใช่กันแน่ก็ย้อนไปที่เรื่องมะเร็งเต้านมเนี่ยปัจจัยเสี่ยงอันนึงคือเรื่องของเอสโตรเจนฮอร์โมนค่ะนี่เราบอกเฮ้ยในพืชมันมีไฟโตเอสโตรเจนไฟโตแปลว่าพืชค่ะคือในพืชจะมีสารเรียกว่าไฟโตเอสโตรเจนซึ่งมีในพืชบางชนิดซึ่งไอตัวไฟโตเอสโตรเจนเนี่ยสูตรเคมีมันคล้ายๆกับเอสโตรเจนฮอร์โมนเอสตราไดออลของที่มีในร่างกายมนุษย์นั่นคือว่าเขาเลยบอกเฮ้ยมันอาจจะเพิ่มความเสี่ยงหรือไม่เป็นคำถามที่ most common question ที่คนไข้ถามเลยว่าถามบ่อยมากกินโปรตีนยี่ห้อนี้ได้ไหมมีนู่นมีถั่วเหลืองอยู่กินน้ำเต้าหู้ได้ไหมกินน้ำมะพร้าวได้ไหมซึ่งไอตัวไฟโตเอสโตรเจนเนี่ยจากการศึกษาที่ไปอ่านมาที่แต่ในแพ็กที่นั้นหนึ่งเราสรุปได้สัก3 อันแล้วกันถ้าในคนทั่วไปที่ไม่ได้เป็นมะเร็งพบว่าการบริโภคไฟโตเอสโตรเจนถ้าในรูปของถั่วเหลืองคือไอโซฟลาโวนซึ่งมันมีเยอะเนี่ยเยอะกว่าตัวอื่นเลยนะตั้งแต่เด็กเขาใครว่าแต่เด็กทำเหมือนว่าเด็กๆอนุบาลเรากินน้ำเต้าหู้อย่างเงี้ยกินเต้าหู้ชิ้นนู่นนี่นั่นเนี่ยอย่างสม่ำเสมอเนี่ยกับว่าช่วยลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งเต้านมนะครับอันที่2ก็คือว่ามีการศึกษาเรื่องของปริมาณบอกว่าอันนี้อาจจะดูคอนทราสต์ดูขัดแย้งกันนิดนึงบอกว่าไฟโตเอสโตรเจนที่บริโภคในปริมาณต่ำกระตุ้นให้เซลล์โตซึ่งไม่ดีกับมะเร็งซึ่งปริมาณต่ำคือปริมาณที่คนบริโภคเช่นเต้าหู้น้ำเต้าหู้แก้วนึงแต่ว่าพอในปริมาณสูงที่แบบมีความเป็นข้นสูงเนี่ยปรากฏว่าไอตัวไอไฟโตเอสโตรเจนที่ปริมาณสูงกับช่วยบล็อกช่วยป้องกันการเจริญเติบโตของเซลล์แต่ว่าเขาบอกว่าเวลาเขาทดลองในเซลล์อ่ะมันไม่เหมือนกันเรากินมันไม่เหมือนในคนถูกไหมคะสมมติเรากินน้ำเต้าหู้เนี่ยร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วน้ำเต้าหู้มันมีหลายยี่ห้ออีกแล้วเหมือนอาจจะมันน้ำมะพร้าวอย่างเงี้ยในฟอร์มน้ำมะพร้าวมันไม่มีแค่ไฟโตเอสโตรเจนมันมีอย่างอื่นในนั้นสารอื่นซึ่งคอมเพล็กซ์ของเคมีเนี่ยเวลามันเข้าไปในรูปของฟอร์มน้ำมะพร้าวเนี่ยเราไม่ได้กินแค่ไฟโตเอสโตรเจนอย่างเดียวกินอย่างอื่นมันไม่ได้เป็นโทษมันคือว่าอีกอันหนึ่งที่ถือว่าในผู้ป่วยมะเร็งเลยด้วยกันในผู้ป่วยมะเร็งที่เป็นกลุ่มฮอร์โมนโพซิทีฟก็คือฮอร์โมนที่เขาไม่ควรได้ฮอร์โมนจากอย่างอื่นเนี่ยก็ยังพบว่าการรับประทานหรือบริโภคน้ำเต้าหู้นมถั่วเหลืองที่มีไฟโตเอสโตรเจนหรือจากพืชอื่นเนี่ยยังปลอดภัยอยู่นะแล้วก็ไม่แนะนำให้ห้ามหรือลดอะไรก็คือคุณสามารถบริโภคได้ตามปกติแต่ว่าโดยทั่วไป principle เราบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณไม่ควรบริโภคทุกวันแบบสม่ำเสมอเกินไปเพราะว่าบางทีเนี่ยน้ำเต้าหู้อันตรายกว่าไอ้ตัวไฟโตเอสโตรเจนคือน้ำตาลใช่อาจจะอันตรายกว่าอีกอะไรเงี้ยคุณคิดว่าคุณได้ของดีไปคุณกลับได้ของเสียเข้าไปอีกอย่างเงี้ยคือว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเอาที่เราแนะนำคนไข้ทุกวันคือรับประทานได้แต่กินอาหารให้มันหลากหลายหน่อยละกันถูกไหมคะแต่มีสิ่งหนึ่งที่เราไม่ค่อยแนะนำกันคือกรณีที่กินไฟโตเอสโตรเจนสกัดหรือเป็นพวกอาหารเสริมเพราะฉะนั้นพวกนั้นความเป็นข้นมันจะสูงมากนั่นคือว่าแล้วก็ไม่มีการศึกษาวิจัยรับรองเราก็เลยในการแพทย์เนี่ยแล้วเนี่ยว่าถ้าจะกินก็ควรกินในรูปของแบบธรรมชาติน้ำเต้าหู้หรือเป็นผ่านโปรเซสน้อยๆนะครับที่แนะนำก็แปลว่าถ้าคุณอยากกินเต้าหู้กินอะไรที่มันเป็นธรรมชาติเถอะแต่อะไรที่มันเป็นเม็ดเป็นอาหารเสริมหรือว่าเป็นผงมาสกัดมาที่มันเข้มข้นมากๆอันนี้ก็คือให้เลี่ยงไปก่อนใช่คราวนี้ค่ะใจไอ้มี่ไปอ่านเจอในเปเปอร์มาว่ามันมีผู้หญิงอ่ะเวลาเป็นมะเร็งเต้านมอ่ะชอบเจอด้านซ้ายมากกว่าด้านขวามันจริงไหมอะคะอาจารย์อันเนี้ยอันนี้ไม่จริง1นมเล็กนมใหญ่ไม่เกี่ยวค่ะ2ซ้ายขวาไม่เกี่ยวแต่ว่าที่มีพูดถึงในการศึกษาคือเรื่องของ dense breast หรือ loose คือนมผู้หญิงเนี่ยมันมีส่วนประกอบของเรียกว่าต่อมน้ำนมเนื้อเยื่อเต้านมเนี่ยแล้วก็ไขมันซึ่งสัดส่วนเนี้ยจะไม่เหมือนกันในคนเอเชียเนี่ยในคนผู้หญิงพวกเราเอเชียเนี่ยมักจะมีเดนส์เบรสคือเนื้อเยื่อเต้านมเยอะไขมันน้อยแต่ในพวกยุโรปบางทีไขมันมันเยอะกว่านั่นคือว่าเขาบอกในกลุ่มที่เป็นเดนส์เบรสเนี่ยมักจะเจอมะเร็งได้เยอะกว่าคนที่ไม่เดนส์หรือคนที่ลูสมีไขมันเยอะๆอันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าบางทีเดนส์เบรสเนี่ยตรวจยาก
พวกเนื้อนมแน่นๆเนี่ยบางทีอัลตราซาวด์แมมโมแกรมบางทีหาจุดเล็กๆหินปูนเล็กยากขึ้นทำให้ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เขาบอกว่าโอกาสที่ในกลุ่มที่มีเนื้อเยื่อนมค่อนข้างเยอะจะมีมะเร็งเต้านมได้เยอะกว่ากลุ่มที่เนื้อเยื่อนมน้อยก็เหมือนว่ามันอาจจะแบบว่าตรวจแล้วมันเจอยากกว่าใช่มันก็เลยเหมือนกับว่าสกรีนไม่ทันหรือว่าอะไรช้ากว่าอาจารย์คะพอดีว่าทางช่องของเราค่ะผู้ชมส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้หญิงที่ชอบดูเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพก็เลยอยากให้อาจารย์ค่ะช่วยสรุปให้ฟังนิดนึงว่ามันมีผู้หญิงแบบไหนที่มีความเสี่ยงที่เป็นมะเร็งเต้านมขอสัก5ลักษณะก็ได้ค่ะอาจารย์ถ้าให้สรุป5ลักษณะนะก็เอาเรื่องแรกก่อนเรื่องประวัติครอบครัวค่ะโอเคถ้าเกิดว่าประวัติครอบครัวเรามีใครเป็นมะเร็งเต้านมโดยเฉพาะในคุณแม่เราพี่สาวน้องสาวเราพวกนี้โอเคความเสี่ยงเพิ่มขึ้นอันที่2มาพูดถึงเรื่องฮอร์โมนผู้หญิงที่ใช้เอ็กโซจีนัสฮอร์โมนคือว่าเอาฮอร์โมนเข้าไปร่างกายจากร่างกายมากเกินไปเป็นระยะเวลาต่อเนื่องยาวนานพวกนี้เพิ่มความเสี่ยงแน่นอนอันที่3ผู้หญิงที่มีภาวะน้ำหนักเกิน overweight หรือ obesity พวกนี้พบว่ามีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นอันที่4คือเรื่องของแอลกอฮอล์เพราะว่าการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยค่อนข้างเพิ่มความเสี่ยงมากกว่าคนปกติอันที่5คือพูดง่ายๆก็อาจจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักเกินคือเรื่องของมี activity ที่น้อยลงหรือว่าการอาหารที่มี high fat high carb หรือพวกนี้ที่ทำให้เกิด obesity ได้ง่ายมันคือกลุ่มที่ไม่ออกกำลังกายพักผ่อนน้อยแล้วก็ทานอาหารที่เป็น processed food มากเกินไปพวกนี้ก็คือ5ลักษณะที่อาจจะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดเป็นมะเร็งเต้านมคราวนี้ผู้หญิงลักษณะที่2ที่อาจารย์พูดถึงว่า exogenous hormone นะคะก็หมายถึงว่าผู้หญิงที่ได้รับฮอร์โมนเข้าไปร่างกายรวมถึงผู้หญิงที่กินยาคุมเป็นประจำด้วยใช่ไหมคะใช่คือคนที่กินยาคุมกำเนิดทั้งฉีดทั้งกินทั้งฝังไม่ว่าด้วยเหตุผลใดๆก็ตามหรือว่ากลุ่มที่หลังหมดประจำเดือนแล้วต้องการ replace ฮอร์โมนทั้ง2กลุ่มนี้ไม่ว่าเป็นฮอร์โมนรูปแบบไหนที่เป็นเข้าไปในร่างกายเนี่ยมันไปเพิ่มความเสี่ยงถ้าหลีกเลี่ยงได้เราก็หาวิธีการอื่นคราวนี้มันมีผู้หญิงหลายคนคิดว่าถ้าเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยต้องตัดเต้านมเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยการรักษามะเร็งเต้านมอะค่ะมันมีหลากหลายวิธีการมากมายแต่ว่าถ้าจำเป็นจะต้องตัดจริงๆเนี่ยสมัยนี้มันก็น่าจะมีวิวัฒนาการที่ทำให้เราแบบแทบจะดูไม่ออกเลยว่าตัดเต้านมก็เลยอยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายให้หน่อยว่าวิธีการรักษามะเร็งเต้านมมันมีแบบไหนบ้างอะค่ะคือการรักษามะเร็งเต้านมเนี่ยโดยทั่วไปที่บอกมะเร็งเต้านมเป็น systemic disease มันคือว่าเวลาการรักษาเนี่ยมันมีมากกว่า1การรักษาโดยทั่วไปปัจจุบันนี้มีประมาณ6การรักษา1คือการผ่าตัดการให้ยาเคมีการฉายแสงการให้ยาต้านฮอร์โมนการให้ยามุ่งเป้าแล้วก็ภูมิคุ้มกันบำบัดซึ่งแต่ละของการรักษาเนี่ยแต่ละคนจะไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับสับไทป์ของ breast cancer ที่เป็นก็คือขึ้นอยู่กับชนิดใช่เพราะว่าบางทีเรารู้ว่าเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยนั่งด้วยกัน3คนเนี่ยอาจจะคนละสับไทป์อยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายนิดนึงค่ะว่าคนละสับไทป์เนี่ยหรือคนละชนิดเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงแล้วก็อะไรที่พบเจอได้บ่อยที่สุดถ้าเกิดไปดูในกลุ่มของในกลุ่มของคนที่เป็นมะเร็งเต้านมจริงๆอ่ะ10 ปีแล้วจะถามว่าเป็นระยะที่เท่าไหร่หรือว่าเวลาญาติมาคุยเนี่ยมันจะถามหมอเป็นระยะที่เท่าไหร่แต่ปัจจุบันนี้คำถามนี้น้อยลงนะเพราะว่าคนไข้เป็นมะเร็งเต้านมเขามีความรู้มากขึ้นไปดูในกลุ่มเขาจะถามว่าคุณสับไทป์ไหนเราเป็นฮอร์โมนโพซิทีฟเราเป็นทริปเปิลเน็กเราเป็นHER2 โพซิทีฟซึ่งอันเนี้ยเวลาคนไข้มีก้อนมาเราเจาะชิ้นนี้ปุ๊บพอรู้เป็นเซลล์มะเร็งปุ๊บเรายังไม่รู้สับไทป์มันต้องมีผ่านการย้อมพิเศษซึ่งการย้อมพิเศษเนี่ยมันจะรู้สับไทป์ของมะเร็งเต้านมซึ่งจะมีหลักๆ3สับไทป์ที่เจอเยอะที่สุดก็คือ 70-80% คือกลุ่มฮอร์โมนโพซิทีฟฮอร์โมนโพซิทีฟหมายความว่าที่นิวเคลียสของเซลล์มะเร็งมีตัวรับฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนอยู่หมายความว่าพวกนี้ฮอร์โมนจากเราเองของร่างกายคนไข้เองกระตุ้นให้เซลล์มะเร็งโตนั่นคือแน่ๆพวกนี้จะได้รับยาต้านฮอร์โมนซึ่งกลุ่มฮอร์โมนโพซิทีฟเนี่ยเป็นกลุ่มที่กู๊ดคือกลุ่มดีกลุ่มแบบการรักษาน่าจะโอเคมักจะไม่กระจายโตช้าอะไรพวกนี้นะครับคือกลุ่มฮอร์โมนโพซิทีฟอีกกลุ่มคือกลุ่มกลางเรียกกลุ่ม HER2 positive ก็คือมีตัวรับ HER2 นะครับ HER ไม่มี HER1 HER2 HER3 HER4 นะมี4 HER แต่ว่า HER ที่สำคัญกับมะเร็งก็คือ HER2 ซึ่งHER2 เนี่ยมันอยู่ที่ผิวเซลล์เมมเบรนซึ่งถ้าเกิดมีตัวรับ HER2 เราเรียกว่า HER2 positive ซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่บอกว่าถ้ามี HER2 positive จะต้องได้ targeted therapy คือการให้ยามุ่งเป้าซึ่งกลุ่ม HER2 positive เนี่ยไม่เอาดุกลางๆแล้วกันคือแบบดุมากกว่ากลุ่มแรกนะครับแต่เจอน้อยกว่าส่วนกลุ่มที่ค่อนข้างพฤติกรรม aggressive สุดเลยคือดุสุดก็คือกลุ่ม triple negative triple negative หมายความว่าเป็นลบเลยตัวรับฮอร์โมน2ตัวก็ไม่มีตัวรับ HER2 ก็ไม่มีซึ่งกลุ่ม triple negative เนี่ยมักจะเจอในพวกอายุน้อยนะครับมาเป็นแล้วแบบ advance แล้วก็ชอบเมทแทสไปที่อื่นชอบกระจายไปที่อื่น
ซึ่งเวลาคนไข้เป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยควรจะต้องรู้ว่าเราสับไทป์ไหนเพราะว่าสับไทป์จะบ่งบอกถึงการรักษา5-6การรักษาว่าควรได้อะไรบ้างจะบอกถึงซีเควนซ์เราไม่ได้เริ่มการผ่าตัดก่อนนะปัจจุบันนี้ในบางสับไทป์เราเริ่มด้วยการให้ยาก่อนนะครับนี่คือความสำคัญของสับไทป์ซึ่งบางครั้งเช่นบางคนเป็นทริปเปิลเนกาทีฟสเตจ1ก้อน 0.5 เซนกับคนเป็นแบบ A ฮอร์โมนโพซิทีฟแต่ก้อน3เซนสเตจ3บางครั้งในสเตจ1อาจจะแอคเกสซีฟกว่าสเตจ3ดูร้ายกว่าเพราะคือว่าเราให้ความสำคัญกับสเตจน้อยลงแล้วเราให้ความสำคัญกับสับไทป์มากขึ้นค่ะก็แปลว่าจริงๆแล้วถ้าเรากลัวหรือว่าเป็นมะเร็งเต้านมแล้วเนี่ยควรที่จะรู้สับไทป์ก่อนแทนที่จะถามด้วยซ้ำว่าฉันเป็นระยะไหนถูกไหมคะใช่เพื่อที่จะรู้ว่าการรักษาของเราควรจะเป็นแบบไหนใช่บางคนได้6การรักษาบางคนได้5บางคนได้3ถ้าพูดเรื่องการผ่าตัดเนี่ย10 ปีที่ผ่านมา10-15 ปีที่ผ่านมาเนี่ยการผ่าตัดเป็นหนึ่งในการรักษาที่มีการเปลี่ยนแปลงน้อยที่สุด คือไม่แทบจะไม่เปลี่ยนค่ะคือก็ยังมีการผ่าตัดแบบเลาะก้อนออกอย่างเดียวbed conserving surgery การตัดเต้านมออกตัดเต้านมแล้วก็มีการ reconstruction ได้จะใช้เนื้อเยื่อตัวเองก็ได้หรือใช้ซิลิโคนก็ได้แต่การรักษาที่มีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะแล้วจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงการรักษาในอนาคตคือเรื่องของยาค่ะคือตอนนี้มีความก้าวหน้าค่อนข้างเยอะมีการอัปเดตทุกปีเรื่องของแนวทางการรักษามะเร็งเต้านมเพราะมะเร็งเต้านมเนี่ยปัจจุบันนี้เมื่อก่อนในกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มรุนแรงอ่ะเช่นทิปเปิลเนกาทีฟเพอร์ทูเวอร์ซิฟกับปัจจุบันนี้พอยามันดีขึ้นกลายเป็นว่าพวกนี้มีผลการรักษาที่ดีมากๆเมื่อเทียบกับกลุ่มที่เคยดีอยู่แล้วนะครับเพราะนั่นคือว่าถ้าจะเปลี่ยนแปลงจริงๆคือไม่ผ่าตัดซึ่งเริ่มมีการศึกษาแล้วว่าเอาคนไข้มะเร็งเต้านมมาเนี่ยให้ยาอย่างเดียวเลยแล้วคุณไปเพสแกนดูเฮ้ยถ้าเนกาทีฟ MRI ดูถ้ามันเนกาทีฟคุณไม่ต้องผ่าได้ไหมซึ่งปัจจุบันนี้10 ปีที่เปลี่ยนนิดนึงคือเราผ่าน้อยลงค่ะเราตัดน้อยลงนะครับอะไรที่เราเคยทำเยอะเราทำน้อยลงก็คือว่าถ้าถามเรื่องการผ่าตัดเนี่ยถ้ามองไปข้างหน้าอีก10 ปีข้างหน้าผมว่าอาจจะผ่าน้อยลงอีกไหมคะอาจารย์อาจจะผ่าน้อยลงถึงไม่ผ่าเพราะเราเชื่อว่ามะเร็งเต้านมเป็นโรคของซิสเตมิกไงก็คือเป็นโรคของทางร่างกายใช่ถ้าคุณมียาที่ดีอ่ะคุณก็ไม่ต้องไปผ่าตัดมันเพราะการรักษามะเร็งเต้านมใน6การรักษาเนี่ยมีอยู่2การรักษาที่เป็นการรักษาเฉพาะที่หรือเรียก localize ก็คือการผ่าตัดและการฉายแสงซึ่งไม่แน่ว่าในอนาคต2การรักษานี้อาจจะยังอยู่หรือเปล่ารอดูก็แปลว่าผู้หญิงเนี่ยไม่ได้จะเป็นต้องผ่าตัดทุกคนไม่ได้จะเป็นต้องให้คีโมทุกคนแต่ว่าต้องอยู่ใน6การรักษานี่แหละซึ่งแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันณปัจจุบันยังต้องผ่าตัดอยู่เอาผ่าตัดอยู่แต่ว่าอนาคตอาจจะมีการทางเลือกอื่นเช่นเริ่มมีการศึกษาหลายปีแล้วเรื่องการจี้เย็นจี้ร้อนคือในแบบ small tumor เล็กๆคุณโจทย์ชิ้นเนื้อเสร็จแทนที่จะผ่าตัดคุณเอาเข็มจิ้มเข้าไปฟรีซมันให้มันตายหรือใช้ไมโครเวฟหรือใช้ความร้อนฮีทมันให้มันตายแล้วไม่ต้องผ่าได้ไหมแล้วคุณก็ไม่ให้ยาต่ออย่างเงี้ยซึ่งมีการศึกษาอยู่ซึ่งพวกนี้เราก็จะรอดูว่าไอ้พวกนี้มันจะเปลี่ยนแนวทางการรักษาหรือเปล่าซึ่งค่อนข้างน่าสนใจคราวนี้ค่ะอาจารย์ถ้าสมมติว่าคนไข้ที่เป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยค่ะกำลังให้นมลูกอยู่หรือว่ากำลังตั้งครรภ์อยู่เนี่ยค่ะอาจารย์แล้วพบเจอว่าเพิ่งเป็นมะเร็งเนี่ยคราวนี้เราจะต้องรักษาคนไข้ยังไงแล้วจะเป็นต้องยุติการตั้งครรภ์ไหมอะคะจริงๆการเราเจอมะเร็งนมช่วงตั้งครรภ์เนี่ยเจอได้เรื่อยๆนะครับเจอได้เรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้เจอเยอะเพียงแต่ว่าความสำคัญอยู่ว่าเรารักษา2ชีวิตเพราะว่า1มีแม่ด้วยลูกด้วยนะครับความสำคัญของการรักษาคือว่าอยู่ที่เราเจอตอนอายุครรภ์เท่าไหร่เพราะว่าสมมติว่าเราแบ่งอายุครรภ์เป็น3ช่วงเป็น first เป็น second เป็น third trimester เนี่ยคือมะเร็งอ่ะสมมติเรามองคำของเด็กก่อนตัวมะเร็งอ่ะไม่ได้ทำร้ายเด็กค่ะแต่การรักษาหรือ investigation บางอย่างทำให้เด็กมีปัญหานั่นคือว่าเราจะคิดไม่เหมือนคนเป็นมะเร็งเต้านมปกติแล้วเพราะมี2ชีวิตและชีวิตหนึ่งอ่อนแอมากเซนซิทีฟมากคุณจะไปฉายแสงคุณจะไปเอ็กซเรย์คุณจะไปทำนู่นทำนี่หรือให้ยาบางตัวไม่ได้เพราะมีผลกับเด็กดังนั้นคือว่า1คือถ้าเกิดรู้ว่าเป็นมะเร็งเต้านมระหว่างตั้งครรภ์ถ้าอยู่ในเซ็นเตอร์ที่ดีๆใหญ่ๆเขาจะรักษากันเป็นมัลติดิสซิพลินารีทีมคือมีทั้งหมอศัลยกรรมหมอเคมีฉายแสงหมอพยาธิหมอสูตินารีหมอเจเนติกคือเข้ามาช่วยกันดูแลเพราะว่าการผ่าตัดที่ค่อนข้างปลอดภัยสุดคือการรักษาที่ปลอดภัยสุดก็คือการผ่าตัดทำได้ทุกช่วงอายุครรภ์เลยเพียงแต่ว่าการรักษาบางอย่างเช่นเรื่องของการฉายแสงอย่างเงี้ยบางทีเขาไม่แนะนำเลยก็คือต้องให้คลอดเสร็จก่อนหรือการให้ยาเคมีเนี่ยต้อง second trimester ไปแล้วก็บางตัวให้ไม่ได้
ยาต้านฮอร์โมนไม่ต้องพูดถึงให้ไม่ได้เพราะนั่นคือว่าหมายความว่าถ้าคนเป็นมะเร็งเต้านมช่วงตั้งครรภ์เนี่ยคุณจะดีเลย์ทรีทเมนต์บางอย่างทำให้รีซัลต์ของการรักษามันไม่ค่อยดีค่ะแล้วคนที่เป็นมะเร็งเต้านมช่วงตั้งครรภ์อันนึงที่เราเจอมากคือมันเป็นแอดวานซ์คือเวลาผู้หญิงตั้งครรภ์เนี่ยนมมันฟิสิกอลมันเปลี่ยนฮอร์โมนมันขึ้นบางทีมันดีเลย์เลยเพราะบางทีไอ้นมใหญ่หรือก้อนหรือต่อมน้ำนมมันโตแล้วหรือก้อนมะเร็งไม่รู้จนแบบมันมักจะแอดวานซ์คือแล้วมักจะเจอในกลุ่มดุพวก triple negative HER2 positive นั่นคือกลุ่มพวกนี้มันทำให้การรักษาเนี่ยค่อนข้างคอมเพล็กซ์ค่ะค่อนข้างซับซ้อนมากกว่าคนแค่เป็นมะเร็งต้นปกติแต่เนื่องจากว่าเราเจอไม่ค่อยเยอะแล้วก็ทำให้พูดง่ายๆว่าบางทีไม่มีการเลือกครับไม่มีการเลือกว่าเอาแม่เอาลูกเรารักษาพร้อมกันเราดูแลพร้อมกันอยู่แล้วนะครับดูแลพร้อมกันก็คือว่าแล้วก็มะเร็งเต้านมเนี่ยเอาตาม definition มะเร็งเต้านมในช่วงตั้งในระหว่างการตั้งครรภ์เรานับตั้งแต่ช่วงตั้งครรภ์กับช่วงคลอดไปแล้วอีก1 ปีก็ยังถือว่าเป็นการbreast cancer in pregnancy อยู่นั่นก็แปลว่าการให้นมลูกอยู่เนี่ยบางทีที่ลูกอายุน้อยๆก็คือยังรวมอยู่ใน1 ปีที่อาจารย์ว่าอยู่ตอนนั้นแต่ว่าไอ้ช่วงนั้นก็ยังดีกว่าเพราะว่าลูกออกไปแล้วรักษาแม่คนเดียวก็การรักษามันจะเหมือนคนปกติแล้วแต่ยากคือช่วงที่ยังมีเด็กอยู่ค่ะแล้วถ้าสมมติว่าเราให้นมอยู่แล้วเจออย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มันจะไปต้องให้หยุดการให้นมลูกไหมอะค่ะถ้าเลือกข้างได้ให้หยุดข้างอีกข้างหนึ่งอาจจะปั๊มทิ้งนะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมาการมีน้ำนมอยู่ระหว่างการรักษามันมีปัญหาหลายอย่างด้วยในเรื่องของอินเฟคชันการติดเชื้อในเรื่องของเอ็นกอดเต้านมคือมันจะมีความยากอยู่ของมันเยอะหลายอย่างนะครับแล้วแนะนำว่าไอ้ข้างที่มีมะเร็งเราไม่ควรให้ลูกอยู่แล้วอาจจะต้องปั๊มทิ้งไปก็ให้อีกข้างหนึ่งได้ครับคราวนี้สุดท้ายแล้วค่ะอาจารย์ก็เลยอยากให้อาจารย์ค่ะช่วยฝากอะไรทิ้งท้ายให้กับผู้ชมที่กำลังดูอยู่นิดนึงว่าถ้าเขากังวลที่จะเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยค่ะควรจะประพฤติปฏิบัติตัวยังไงบ้างให้ห่างไกลจากโรคมะเร็งเต้านมหรือการให้กำลังใจสำหรับคนที่กำลังเผชิญปัญหาการเป็นมะเร็งเต้านมกับรับการรักษาอยู่อะค่ะสิ่งที่อยากฝากสำหรับผู้หญิงทุกคนนะครับผู้หญิงทุกคนมีความเสี่ยงติดตัวมาแน่นอนเรื่องมะเร็งเต้านมเป็นอันดับหนึ่งถ้าคิดอะไรไม่ออกเลยนะให้ตรวจสม่ำเสมอสกรีนนิ่งนะครับสกรีนนิ่งอายุ25 ปีขึ้นไปตรวจต้นมด้วยตัวเองเดือนละ1 ครั้งนะครับอายุ40 ปีสมาคมโรคเต้านมแห่งประเทศไทยแนะนำมาเช็คอัพอัลตราซาวด์และแมมโมแกรมอย่างสม่ำเสมอการป้องกันมะเร็งเต้านมที่ดีที่สุดคือการเช็คอัพนะครับเพราะบางทีอย่างที่บอกปัจจัยเสี่ยงเราไม่สามารถลดได้ทั้งหมดแต่ว่าดีสุดคือการเจอเร็วรักษาเร็วนะครับสำหรับคนที่ป่วยอยู่แล้วเป็นมะเร็งเต้านมอยู่แล้วอยากให้กำลังใจว่าปัจจุบันนี้นะครับผลการรักษามะเร็งเต้านมเป็นผลการรักษาที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยแม้แต่ในระยะ3โอกาสหายก็ยังเกิน 90% ในระยะสับไทหรือชนิดที่มันแย่ๆในเมื่อก่อนปัจจุบันนี้ยาดีขึ้นมากนะครับสามารถเข้าถึงการรักษาได้แม้แต่10-30 บาทสิทธิประกันสังคมก็ยังสามารถได้รับยาดีๆได้แล้วปัจจุบันนี้นะครับศัลยแพทย์เต้านมที่มีความรู้ความสามารถซึ่งเราผลิตแพทย์ศัลยแพทย์เต้านมมาประมาณสัก10 กว่าปีนะครับออกไปอยู่ทั่วประเทศก็จะมีความรู้ความสามารถในการดูแลคนไข้ได้ทั้งทุกระดับนะครับก็อยากให้เป็นกำลังใจว่าปัจจุบันนี้แม้จะเป็นการรักษาก็ดีมากไม่ต้องกังวลยังไงวันนี้เอมี่ก็ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะที่อุตส่าห์มาในวันนี้ค่ะแล้วก็เนี่ยได้ข้อมูลนะคะแล้วก็อะไรที่เป็นประโยชน์กับคนไข้นะคะหรือว่าคนที่ต้องการป้องกันจากการเป็นมะเร็งเต้านมได้ดีมากๆค่ะยังไงก็ถ้ามีโอกาสยังไงเชิญอาจารย์มาอีกนะคะยินดีครับสนุกมากครับและนี่คือ Doctor's Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจะมาคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆถ้ามีคำถามเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งเต้านมสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะคะแล้วหมอก็จะรวบรวมคำถามให้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ